ได้ไงสวัสดีครับผมคือผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายครับวันนี้คือวันมหาวิปโยคครับคุณก็ว่าเจ็บใจและไม่ได้เป็นคนสมัยอยู่กับนักปัญญาครับผมจะอยู่ได้นานอีกไม่ได้นะแน่ๆเลยลูกจะแตกแล้วมาเข้าลอยตามลมเลยลอยตามลมเลยโอ้จะแตกแล้วใส่ขวาแน่เลยสัตว์